ครับผมกำลังจะเดินทางไปอำเภอวังจันทร์นะครับ มาแวะเติมน้ำมันนะน้ำมันหมดนะครับ วันนี้จะเดินทางไปเที่ยววัดนะครับ วัดน้ำตกธรรมรสนะครับ อยู่ในเขตของอำเภอวังจันทร์นะครับโอเคฮะเดินทางต่อครับตรงนี้ก็จะใน อยู่ในเขตของอำเภอบ้านค่ายนะครับ9 โมงกว่าเลยนะครับ9 โมงครึ่งเลยนะฮะวันนี้วันที่1 ตุลาคมนะครับ1 ตุลาคม 2561นะฮะวันนี้เป็นวันหวยออกด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเย็นๆค่อยมานั่งลุ้นหวยนะฮะนั่งไม่ใช่หวยนะฮะเขาเรียกว่าลอตเตอรี่นะครับช่วงเช้าช่วงภาคเช้าเราไปทำบุญก่อนนะครับไปวัดก่อนนะฮะส่วนช่วงบ่ายๆสายๆนะเดี๋ยวช่วงเย็นๆนะค่อยมานั่งลุ้นนะครับวัดน้ำตกธรรมรสนะฮะผมเคยแต่เห็นในรูปนะครับแต่ยังไม่เคยเห็นสถานที่จริงนะครับก็อยากเห็นเหมือนกันนะฮะดูในสถานที่ที่เขาลงมันมานะครับมันจะอยู่ในเขตของอำเภอวังจันทร์นะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งเส้นนี้นะฮะวิ่งเส้นนี้เดี๋ยวไปเลี้ยวเข้าตรงบางบุตรนะฮะทางนั้นจะเป็นเส้นทางที่จะข้ามไปวังจันทร์นะครับแล้วก็ไปถึงชุมแสงนะครับชุมแสงก็เลี้ยวซ้ายนะน่าจะเลี้ยวซ้ายนะครับเพราะว่าถ้าเลี้ยวขวานะมันจะไปออกนู่นนะไปออกอำเภอเขาจะเมาไปนู่นนะครับไปออกเขาจะเมานะถ้าเลี้ยวซ้ายนะจะไปออกชุมแสงนะออกชุมแสงออกปลวกแดงไปนู่นนะถนนสายเส้นนี้สวยทีเดียวนะครับเสร็จมานานแล้วนะฮะแต่ในช่วงหลังๆนี้นะรถเยอะนะฮะอย่างว่านะในจังหวัดระยองนะรถเยอะนะครับช่วงเช้าช่วงสายๆนะช่วงเช้าช่วงเย็นๆนะรถเยอะนะใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ใช้ความระมัดระวังหน่อยนะฮะเดี๋ยวมาดูถนนดีกว่านะครับเส้นทางนี้น่าจะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับมีหลายวัดเหมือนกันนะฮะหลายที่นะอย่างวัดถ้ำประทุนอะไรเงี้ยนะอันนั้นก็มีชื่อเสียงนะครับใครที่ยังไม่เคยไปนะลองไปเที่ยวดูนะครับวัดถ้ำเขาโบสถ์นะที่หนึ่งนะก็สวยนะครับ